ที่ถูไม่ได้เลยนะตอนนี้ก็คือไหลลื่นโอเคมากๆเลยเนาะแล้วก็ให้คะแนนเข้าไปที่ประมาณ 4.9 เลยแล้วกัน เพราะว่าจากเมื่อก่อนมันเดินไม่ได้ตอนนี้คือเดินได้ถูได้กวาดได้ช่างเคยทำไหมนี่ฮะไม่เคย สวัสดีนะคะวันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆเนาะปรับปรุงบ้านให้อยู่ได้นั่นเองวันนี้ก็จะมาพาน้องชายปูเสื่อน้ำมันเนาะแต่ว่าเสื่อน้ำมันในวันนี้เขาค่อนข้างจะมีความหนานิดหนึ่งเพราะว่าถ้าบางก็ไม่น่าจะเอาอยู่เนาะแล้วก็งานช่วงนี้มีอะไรที่คืบหน้าไปแล้วบ้างเนาะตัวบ้านก็คือเริ่มสร้างห้องให้พ่อนะแล้วก็ทำโอกันมาหลายวันแล้ววันนี้ยังไม่ได้ช่วยเขาเลยแล้วก็เป็ดก็คือลูกเป็ดน้อยมาลงแล้วก็จะมีลูกเป็ดประมาณอายุ2 เดือนก็มาลงเรียบร้อยแต่ว่าเล้าเป็ดยังไม่เรียบร้อยดีวันนี้มาเจาะเป็นเรื่องๆไปเนาะแล้วก็เวลาเราเลี้ยงเป็ดแล้วถ้าไม่มีอาหารเสริมเป็นตัวช่วยค่าอาหารเป็ดนี้คือเปลืองมากๆเนาะคุณแม่ก็เลยอันเนี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เขาด้วยก็จะเป็นหญ้าเนเปียเนาะหญ้าเนเปียแคร์หรือว่าหญ้าหวานอิสราเอลนั่นเองนะก็คือทยอยปลูกแล้วเดี๋ยวคลิปรีวิวคลิปปลูกก็จะตามมาอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าคือทยอยปลูกไปแล้วเพราะว่าอยากให้น้องเป็ดมีอาหารเสริมกินเพราะว่า กลัวตัวเองจะไม่ไหวถ้าอาหารล้วนๆเนาะแล้วก็ในช่วงที่เป็ดรั้วรอบขอบชิดยังไม่เรียบร้อยน้องชายก็คือกางเต็นท์อยู่ด้านหน้าเฝ้าไม่ให้หมาเข้าไปนั่นเองมาถ่ายตอนกลางวันแสกๆแต่ว่าเราจะปูเสื่อน้ำมันกันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะอันนี้หญ้าหวานอิสราเอลอีฉันปลูกแบบนี้ ยังไม่ได้ไปดูว่าคนอื่นเขาปลูกแบบไหนแต่ว่าด้วยความที่ดินมันขุดยากก็เลยถ้าอย่างนั้นปลูกเบียดกันไปก่อนแล้วก็พอเขาเริ่มโตเริ่มอะไรแบบนี้ค่อยๆขยับขยายเพราะว่าไม่ไหวคือดินแห้งมากอันนี้กว่าจะปลูกได้ก็คือต้องรดน้ำทิ้งไว้ข้ามวันไปเลยมาดูฟากนี้นี่ปุ๋ยขี้วัวก็คือเริ่มมาแล้วนะก็เอาขนมาจากบ้านก็คือเอาซื้อของญาติกระสอบละ30 บาทต้นไม้ต้นอะไรยังไม่ได้ลงปุ๋ยขี้วัวเลยเพราะว่าเพิ่งมาด้วยเหมือนกันคืองานอย่างอื่นหน้าสวนเยอะมากๆช่วงนี้แล้วก็เนี่ยลงไปตักน้ำตรงนี้เลยแล้วก็จะบอกว่าเห็นลูกปลาเยอะมากไกรภาษาไทยว่าอะไรตกภาษาไทยอีกแล้วคอมเมนต์ตกภาษาไทยไตรกรังลูกเยอะมากเลยแล้วก็น้ำของเขาก็คือก็ใส่อยู่นะแล้วก็ปลาค่อนข้างจะเยอะอยู่เนาะก็น่าจะได้กินปลากันในอนาคตนะอันนี้ที่แม่บอกว่าขุดไปไม่ได้ก็เลยขุดนำร่องแบบนี้นะแล้วก็อะไรนะเอาน้ำมาเทราดลงไว้แบบนี้หญ้าเป็นอะไรที่แบบทำไมหญ้าเป็นอะไรที่อึดมากมันรากเขาก็ลึกแล้วก็ชอนชัยดีเนี่ยกว่าจะทำได้กว่าจะขุดได้แต่ละอันเนี้ยหญ้าโหดมากอันนี้พรุ่งนี้หรือไม่ก็คือตอนเย็นค่อยๆทำดินแล้วก็ค่อยๆปลูกเพราะว่าต้องถางเอาหญ้าออกเนาะเพื่อนดูเป็นอะไรที่ทรหดเลยที่แม่มาลงหญ้าเนเปียฝั่งนี้เพราะว่าอีกฝากหนึ่งว่าจะเริ่มต้นปลูกพืชผักสมุนไพรไว้กินเองเนาะก็คือซื้อเขานั่นแหละแต่ว่าซื้อให้น้อยที่สุดอะไรที่เราไม่ได้ปลูกเนาะเป็นยาวอันเนี้ยจะลงหญ้าเนเปียยาวไปเลยนะมีความเอ็นดูต้น มะขามเทศต้นน้อยๆนี่เขาติดฝากให้แล้วต้นน้อยๆเท่าเอวแล้วก็พวกอะไรนะมะม่วงต้นเล็กๆติดดอกติดอะไรให้เยอะเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาถ้าใส่ปุ๋ยบำรุงน่าจะโอมากๆเนาะปุ๋ยเอามาจากสุรินทร์10 กระสอบก็ว่าญาติเขามีเยอะแค่ไหนใครอยากได้ปุ๋ยเพราะว่าอยู่อำเภอเมืองเนาะตำบลตระแสงเห็นไหมนี่เลยถ้าเราได้ช่วยบำรุงเนาะ
น่าจะติดลูกให้เยอะอยู่ แล้วก็ในช่วงเช้าอะไรแบบเนี้ยช่วยรดน้ำดอกไม่ให้ดอกร่วงเพราะว่าอากาศร้อนจัดอะดอกก็คือจะร่วงได้เนาะนี่แล้วก็อันเนี้ยจะปลูกยาวไปเลยเพื่อนทั้งแถบเนาะมีคอมเมนต์จากแม่บ้านต่างแดนว่าอยากให้แม่ถ่ายเยอะๆ ถ่ายให้ดูเยอะๆเพราะว่าฝั่งเมืองไทยก็จะแดดดีนะแต่ว่าฝั่งเมืองนอกอะแดดมันไม่ค่อยมีอะเนาะนึกถึงเข้าใจหัวอกเลยนะเพราะว่าขมาเองก็คือตอนเราอยู่อะมันไม่ค่อยมีแดดเดี๋ยวพาไปดูน้องชายเขาก่ออะไรนะก่อกำแพงแล้วก็มีรอลงวงกบ2 บานวงกบประตู1วงกบหน้าต่าง2แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปซื้อไม้อัดเพราะว่าจะเทปูนที่คานด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาปูเสื่อน้ำมันเนาะเปลี่ยนจากพื้นไม้สากหยาบให้กวาดแล้วก็ถูลื่นปืดใช้เสื่อน้ำมันเผื่อใครที่สนใจเนาะมาดูช่างจำเป็นของเราช่างเคยทำไหมนี่ฮะไม่เคย เคยตามแต่ช่างใหญ่เนาะงานปูนตามช่างใหญ่นี่เพื่อนๆได้ดูเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรให้ดูมากมายเนาะตรงนี้เราจะใส่ประตู1อันนี้ก็คือจะเป็นห้องพ่อนะขนาดก็คือเท่ากันกับข้างบนที่อักแมอยู่เลยประตู1แล้วก็หน้าต่าง2ช่างของเราขี้ปูนด้านล่างเต็มไปหมดเลยหน้าต่าง2แบบนี้แต่ว่าเล้าเป็ดยังไม่ได้พาไปดูเนาะดูช่างของเราเห็นไหมช่างจำเป็นมากๆแล้วก็ด้วยความที่งบน้อยหอยสั่งก็คือค่อยๆทำกันไปประมาณนั้นมันจะยากตรงที่เทปูนที่คานเนาะเพราะว่าเราไม่เคยทำกันอย่างวันก่อนเจ้าของที่พี่สะใภ้มาใช้งานเขา เต็มที่เลยแล้วก็เขาก็คือต้องรีบกลับด้วยช่วงนี้คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งไม่ว่าจะลูกเป็ดเนาะเพราะว่าลูกเป็ดเขาก็คือจะกินเกือบตลอดเวลานั่นเองนะแล้วก็ลูกเป็ดด้วยแล้วก็เป็ดที่เริ่มตัวใหญ่เนาะแล้วก็ลูกหมาที่ไม่สบายอีกเป็นอะไรที่วุ่นวือมากนะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่บรรยากาศน้องชายเนาะพากันปูเสื่อน้ำมันอันนี้ก็คือจะเป็นผืนที่2ที่เราสั่งมานะก็คือรอบแรกลองสั่งมาก่อนปรากฏว่าปูไปแล้วไม่เต็มก็เลยสั่งมาอีกนะถ้าใช้เวลารวมๆก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปูเสื่อน้ำมันที่ด้านบนกันต่อเลยค่ะหนูช่วยเหรอมาดูความต่างระดับของพื้นห้องกันก่อนเนาะก็จะแบบนี้เลยนะก็คือเวลาปลูกไปความต่างระดับก็จะยังไม่หายสนิทนะอย่างร่องรอยแบบนี้เพื่อนๆทางบ้านก็จะช่วยเมนมาบอกว่าให้แม่ลองหาอะไรมาช่วยอุดแล้วก็ช่วยขัดพื้นไม้ไปเนาะแต่ว่าอันนี้เราเน้นความสะดวกรวดเร็วนะแล้วก็อย่างพื้นไม้ที่เขาห่างกันแบบนี้นะก็คือพี่สะใภ้ก็มาบอกด้วยเหมือนกันว่าในตอนที่เขาทำเสร็จใหม่ๆมันจะไม่ห่างกันขนาดนี้ก็เลยอย่างทางบ้านก็จะเม้นบอกว่าอาจจะเป็นที่ไม้ที่เราเอามาทำเนาะในตอนเริ่มต้นก็คือไม้อาจจะยังไม่แห้งสนิทดีแต่ว่าพอนานๆไปไม้อาจจะเริ่มแห้งขึ้นก็เลยทำให้พื้นบ้านเขาเริ่มห่างกันได้แบบนี้รวมถึงบ้านสวนในตอนเริ่มต้นเนาะคือจะยังไม่มีไฟฟ้าทีนี้ช่างก็ไม่มีเครื่องที่จะใส่ไม้ให้เกลี้ยงเนาะก็เลยได้เป็นสักๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปูกันเลยค่ะในช่วงที่เริ่มต้นทำฟาร์มแบบนี้คือมันจะยังไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเนาะอย่าง
แม่เองก็คือทำในหน้าบ้านส้มด้วยหรือไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมซอนก็แล้วแต่นะทีนี้คลิปนี้ยังไม่ทันปล่อยออกไปเลยแต่ว่าเพื่อนๆทางบ้านก็คือช่วยกันอุดหนุนแผ่นเสือน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณทางบ้านที่ช่วยกันสนับสนุนให้ช่องแม่อินเตอร์หรือว่าเพจปลูกเองปรุงเองได้เติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เริ่มมีรายได้จากช่องทางอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางการเป็นนายหน้าเพราะว่ารายได้ที่มาเริ่มต้นทำสวนณตอนนี้จะยังไม่มีเลยเนาะมีแต่รายจ่ายเสือน้ำมันในวันนี้ก็จะเป็นเสือน้ำมันแบบ PVC เนาะด้านหลังก็จะเป็นใยผ้ากำมะหยี่นะแล้วก็มีความหนาแล้วก็มีลายให้เลือกมากมายนะแล้วก็ที่แม่เลือกเป็นลายไม้มาแบบนี้แล้วก็เลือกโทนสว่างขึ้นเพราะว่าเวลาปูไปเนาะห้องก็คือจะได้ดูกว้างขึ้นด้วยนั่นเองอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยรวมถึงคุณสมบัติของเสือน้ำมันแบบนี้เนาะก็คือเขาจะกันน้ำได้กันลื่นแล้วก็มีความทนต่อความสกปรกแล้วก็อายุการใช้งานก็จะนานเนาะจะต่างกันกับเสือน้ำมันสมัยเด็กที่เราเห็นแบบบางๆแบบนั้นก็คือใช้ไปไม่นานเขาก็จะขาดง่ายแต่ว่าราคาก็จะต่างกันไปด้วยเนาะแบบบางก็คือจะราคาถูกกว่านั่นเองถ้าแบบหนาแบบเนี้ยอายุการใช้งานก็จะนานแล้วก็จะสังเกตว่าเขามีเป็นเส้นเนาะให้เราได้ตัดแล้วก็ทำงานได้ง่ายนั่นเองเวลาที่วัดขนาดแล้วก็เลือกตัดขอบของพื้นห้องเนาะแม่ก็คือจะเผื่อไว้เลยนะก็คือเราสามารถใช้คัตเตอร์ช่วยเล็มเขาในตอนจบได้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปูกันนะก็คือได้แบบนี้เลยแล้วก็ตรงขอบเนาะก็คือจะมาช่วยตัดแต่งเขาเพราะว่าขอบก็คือจะเป็นไม้ที่เขาใส่แล้วมีความสากแล้วก็สามารถบาดผิวได้เลยเนาะบาดเสื้อผ้าด้วยก็คือจะติดเลยนะแล้วก็ช่วยกันดึงแบบนี้คือต้องยกขึ้นเพราะว่าพื้นไม้ลากไม่ได้เลยลากก็คือจะติดนั่นเองเนาะอยู่กับผู้ป่วยนะเองก็ไปกัดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากที่เมื่อก่อนถูไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าถูยังไงก็คือติดมาดูกันว่าวันนี้ถูแล้วจะไหลลื่นกว่าเดิมไหมเขาคือโอเคเลยนะเพื่อนไหลลื่นปูเนาะพยายามปูทับไปแบบนี้ไม่ได้ทำเหลือมเนาะแต่ว่าแล้วแต่เราชอบนะแล้วแต่เราชอบว่าจะเหลื่อมหรือไม่เหลื่อมของแม่จะพยายามไปแนบสนิทแบบนี้แต่ว่าเขาตัดมาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะมันก็ยังมีเบี้ยวๆนิดหนึ่งดูอันนี้จากเมื่อก่อนที่ถูไม่ได้เลยนะตอนนี้ก็คือไหลลื่นโอเคมากๆเลยเนาะแล้วก็ยางห้องของแม่ก็คือจะเป็นห้องขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะแล้วก็เสื่อน้ำมันที่ซื้อมาวันนี้ก็คือจะ2ผืนด้วยกันแล้วก็มีตัดนะแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่ด้านนอกยังใช้ไม่หมดเนาะแล้วก็ตีราคาไปที่เนาะก็คือประมาณ
1,600 บาทก็คือเป็นจากพื้นไม้หยาบๆที่เดินแทบไม่ได้กวาดก็ไม่ได้ถูก็ไม่ได้ตอนนี้ก็คือไหลลื่นปื๊ดเนาะทำความสะอาดง่ายมากๆไม่ว่าจะกวาดแล้วก็ถูนะโอเคมากก็คือสามารถคุมงบได้แล้วก็ด้วยความที่เร่งรีบเนาะก็คือ ซื้อมาปูไปเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจเนาะเสือน้ำมันคือเขาจะมีความหนานิดหนึ่งแล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็นผ้ากำมะหยี่นั่นเองเขาสามารถทนความร้อนได้ทนน้ำได้นะในส่วนของด้านบนเนาะแล้วก็เมื่อก่อนที่แบบต่างระดับกันมากเลยเนาะตอนนี้ก็คือโอเคแล้วนะโอเคแล้วคือเขาก็ยังมองเห็นชัดเจนแต่ว่าเราสามารถเดินได้เนาะจากเมื่อก่อนที่เดินแทบไม่ได้เลยนะใครที่สนใจเดี๋ยวแม่ก็คือจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เนาะของดีก็อยากบอกต่อนะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูว่าเฮ้ยทำไมเขามีเป็นจุดๆมันคืออะไรเนาะก็ยังงงๆอยู่นะแต่ว่าโดยรวมก็ให้คะแนนเข้าไปที่ประมาณ 4.9 เลยแล้วกัน เพราะว่าจากเมื่อก่อนมันเดินไม่ได้ตอนนี้คือเดินได้ถูได้กวาดได้ไปดูด้านนอกเศษที่เหลือเผื่อแม่จะเอามาตัดแปะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านนอกกันต่อค่ะความหนาของเขานี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นความหนาให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากลองเอาไปใช้ดูเนาะแม่ว่ามันโอเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวมีข้อเสียนิดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ประกอบการตัดสินใจเนาะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนี่เลยด้านในด้านล่างของเขามีเป็นเส้นตารางให้แบบนี้เวลาเราตัดคือง่ายนะแล้วก็ด้านล่างเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้เนาะมันจะไม่ใช่เสือน้ำมันแบบราคาถูกๆอันนั้นก็จะราคาถูกแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วเราดูว่าจะปูอะไรได้บ้าง แต่ว่าพอมาปูเป็นมานั่งก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตรงนี้ มันนั่งแบบสบายตูดมากสบายก้นดูข้อดีไปหมดแล้วมาดูข้อเสียของเขานิดนึงตรงไหนนี่เลยแต่ว่าคือไม่ใช่จะมีแค่จุดเดียวเนาะก็จะมีเป็นจุดๆแต่ว่าจะไม่เยอะแต่ว่าก็จะเป็นแบบประปรายเนาะอันนี้คือบังเอิญเจอตอนที่เปิดไฟนะแล้วก็มันจะมีไฟจากด้านล่างนะสาดขึ้นมาที่ด้านบนก็เลยเอ๊ะทำไมมีรูอะไรขึ้นมาก็เลยเขาจะเป็นแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ในแต่ละผืนก็คือมีหมดมีมาแบบนี้เนาะทุกผืนเลยอันนี้จะเป็นจุดที่ให้เพื่อนๆดูเนาะเวลาเราสัมผัสไปแบบเนี้ยมันมีความราบเรียบแต่เอ๊ะทำไมแบบนิดหนึ่งก็คือมีเหมือนเป็นหลุมหรืออะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นรอยที่แบบมันมีรอยเหมือนอุดมาไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าก็คือโอเคของเขาล่ะวันนี้ก็มารีวิวเสือน้ำมันให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วก็วันนี้ก็คือเสียของเราเฮียของเราก็คือพี่ชายที่เป็นเจ้าของที่แวะมาแล้วก็ของฝากอีกแล้ว ของฝากเต็มตู้เย็นเลยคือเราไปช้อปปิ้งมาด้วยแล้วก็มันไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวเพราะว่าทำเล้าเป็ดด้วยแล้วก็มาทำด้านล่างให้พ่ออยู่ด้วยมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ไปเที่ยวสุรินทร์เนาะอันนี้ก็คือพี่ชายซื้อมาฝากนั่นเองก็ของดีเมืองสุรินทร์เนาะมีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหอมอันนี้ก็จะเป็นคาราแมเนาะยี่ห้อที่แนะนำก็คือจะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะแล้วก็มาดูเนาะวิธีการกินที่ถูกต้องของเขาก็จะห่อมาแบบนี้ แล้วแบบมันเป็นอะไรที่อยากแนะนำเพื่อนๆดูยี่ห้อกันยังนี่ยี่ห้อนี้เลยที่อยากแนะนำ เดี๋ยวไม่ทันแกะออกมาวิธีการกินที่ถูกต้องนี่เขาจะมีเป็นใบตองเนาะแล้วก็มันก็จะมีกลิ่นหอมจากใบตองแล้วก็เขาจะมีการแตะตัว แกะออกมาเหลือก้อนนิดเดียวแค่นั้นแล้วก็เขาจะมีการแตะกะละแมที่กระดาษแบบนี้เนาะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหยิบแล้วก็เปื้อนมือนะแล้วก็วิธีการกินนะก็คือ นี่เลยมีความเหนียวนุ่มหอมมันแล้วก็หอมใบตองด้วยนะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่
มีโอกาสได้มาเที่ยวสุรินทร์แนะนำกะละแมเลยเนาะยี่ห้ออะไรอีกรอบหนึ่ง เหนียวหนุบหอมมันมาก กว่าที่เขาจะเคี่ยวได้นะวันนี้ก็มารีวิวพื้นห้องเปลี่ยนจากไม้สักๆเป็นพื้นแบบไหลลื่นปื๊ดเนาะใช้เสื่อน้ำมันแล้วก็งบก็คือที่ 1,600 บาทก็คือสามารถทำเองได้ง่ายๆไม่ต้องรอช่างเนาะแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันคอมเมนต์เนาะว่าให้แม่เอานั่นเอานี่มาขัดเนาะหรือไม่ก็คือให้ช่างมาทำอันนี้ของแม่ก็คือใช้วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับตัวเองนะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย